ที่ทุกท่านให้การยอมรับว่านี่คือลูกทุ่งภาคกลางตัวจริงและวันนี้ทุกท่านมากันอย่างร่วมกันนะครับผมเรียกได้ว่าขอบคุณเห็นแล้วปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งนะครับผมเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องแก้มป่องสุปรียาตาอุดมครับความหวังของใจยังเธอฝัน